มันมีกุญแจไหมดูหลังนะขอดู ไหนดูมือสิแบมือหน่อยแบแบมือหน่อยเปลือกหอยดูแล้วหายที่หายไปไหนหมดไปหนีหมดแล้วไหนดูมือหน่อยปูมีหอยมีกุ้งมีหมึกมีกระปุกเราเลยละอ๋อเป็นลายมือเลย เค็มอยู่เหรอเค็มอยู่ไปให้แม่เอาไว้นี่เลยไปล้างหน้านี่ด้วยเค็มด้วยนี่คนหนึ่งเรียกปากกันครับอ๋อเนี่ยปลาบอกว่าน้ำมันเนี่ยมันเค็มเอาถึงคอเลยปะยกลูกให้ทานเผือกขึ้นนู่นเรือไหม